ใช่ใช่ ปกติ ก็คือว่า เมื่อกี้เนี่ยพี่ตินบอกให้ถือกล้องเอาไว้ แต่ก็แบตมันหมดตอนที่ว่าเดินไปนี่ ไปแลกเงิน ว่าแล้วมันตังหงิดใจแปลกๆก็คำบอกว่าวันเนี้ยมันซวยตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว เริ่มต้นตั้งแต่ เราจะมาพาราณสีแล้วแหละ แล้วแบบว่าตั๋วก็ยกเลิกกลางคันนั่นหนึ่งออกกันมาเต็มเลยจะไม่มีทางแบบหมดแล้วแบบว่าเรียกอูเบอร์แล้วไม่รู้ว่าเขาจะมารับหรือเปล่า ยังงงเลยว่าถ้าเขาไม่มารับไปไงตุกก็ไม่ค่อยมีนะตั๋วยกเลิกกลางคันเราก็ต้องหารถต่อเข้าพาราณสีไม่เห็นหรอกตอนนี้สองคือมันไม่มีที่พักไม่มีโรงแรมที่มันเปิดอยู่โอ้ผมกับป่วยนะก็นอนที่สถานีพอตอนเช้าอีกรถไฟย้ายแพลตฟอร์มคือย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของชายชราเนี่ยสรุปก็คือว่าวิวคล้ายๆเมื่อคืนเลย มันขึ้นนะว่าแพลตฟอร์ม4แล้วเราก็มารออยู่ตรง แพลตฟอร์ม4แต่พอเอาเข้าจริงอ่ะมันไปอยู่แพลตฟอร์ม2แล้วรถก็ว่างมันก็มีไอ้ที่แพลตฟอร์ม3แล้วก็ไม่รู้เราต้องขึ้นแพลตฟอร์มที่4โดยปกติใช่ในแอปมันก็ยังขึ้นว่าแพลตฟอร์มที่4แต่ความจริงมันมาน่าจะมาประมาณแพลตฟอร์มที่2ก็เลยคือมันแจ้งแหละ แต่ว่าเราตอนนั้นเราน่าจะไม่เข้าใจมาถึงที่นี่ก็คือว่าเงินหมดก็เลยว่าจะแลกเงินก็ไปเดินเที่ยวก่อนเพราะว่าร้านแลกเงินเปิด11 โมงเกือบโดนโยคีขโมยแว่นอีกอยู่ดีดึงแว่นประจำขวบบอกว่าบ้าชอบบอกบอกว่าเขาชอบบอกว่าผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็นผมมองออกไปมองไม่เห็นบอกไม่สนใจแล้วเขาเนี่ยพวกเอาเลยแล้วก็แบบว่าเหมือนกำลังให้ความคนอื่นผมไปเหยียบไอ้แท่นที่เขายืนไปหยิบแว่นมาดีที่เขาไม่รู้ตัวไม่งั้นโดนฟาดอยู่แล้วหลังจากนั้นก็พาพี่ตินไปแลกเงินกันแลกเงินอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันตั้งแต่ตอนไหนก็คือทีแรกก็ถือกล้องไปพอถือกล้องไปก็เข้าไปปุ๊บน้องไม่รู้ว่าไอ้จังหวะที่พี่ตินยื่นให้เขาน้องจะบอกโฮมประจำว่าเวลาจะยื่นเงินให้ใครจำนวนเยอะๆหรือว่า2-3 ใบอะไรเนี่ยให้นับ1 2 3ไปเงี้ยก่อนยื่นให้เขาที่อาจารย์บอกให้แบบนับ1 2 3อะไรเงี้ยเพราะว่าจังหวะนั้นอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยหยิบเข้าไปในมือเนี่ยแล้วเขาว่าไปแต้มอะไรในกระเป๋าไม่รู้เช็คเรื่องอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามว่านั่นเพื่อนเหรอถามน้องโฮมอยู่ข้างนอกเพื่อนเหรอไม่รู้ว่าจังหวะนั้นพี่ตินก็ไม่รู้พี่ตินสังเกตหรือเปล่าอาจารย์เข้าไปน่าเป็นเพื่อนเฉยๆคือไม่ได้เป็นไม่จ้องอย่างเงี้ยแล้วก็นับปุ๊บพอสักพักหนึ่งพอคุยไปปุ๊บก็บอกว่าแลก3,000ก็บอกมันมี2,000ที่มือเขามี2,000เขานับ1 2ทั้งที่ว่าตังพี่ติน2,000ตอนที่ว่าหายร้านแรกแต่คนนั้นบอกให้ไปแลกที่ออฟฟิศที่เดินไกลเลยไปที่เมนตอนนั้นก็ถือ1 2 3 3ใบแต่ไม่รู้ว่าเงินมันไปตั้งแต่คนนี้เพราะว่าไม่รู้ว่าไปตั้งแต่คนแรกที่ลองหยิบดูหรือเป็นคนที่2ที่นับอีกรอบนึงใช่เพราะว่าพอเหมือนผู้หญิงคืนมาพี่ตินก็จับเอาไว้ในมืออย่างเงี้ยเราไม่ได้นับไงแล้วไปถึงปุ๊บแล้วก็นับ1 2 3แล้วก็แบบว่าพอยานจะเฝ้ามองเขาบอกว่ามีแบงค์ใหญ่ไหมแลกแบงค์ย่อยไหมให้มองในกระเป๋าใช่แล้วแรกบอกให้แบบมองในกระเป๋าอีกเหมือนไม่ให้มองจ้องถอนตลอดมีพอมองปุ๊บแล้วก็เหมือนจ้องมองมีอะไรอีกไหมอะไรเงี้ยพยายามมองในกระเป๋าแต่ไอจังหวะที่เขามาดูเนี่ยมือเขาอยู่มือก็เลยไม่รู้ว่ามือเขาอยู่เนี่ยแล้วพอแรกปุ๊บถามว่าเรทเท่าไหร่กดมา 2,000 ได้ 4,200โอ้โหเรทเกือบแบบว่า 0.50 ความจริงเงินรูปีตอนเนี้ยมันแค่ 0.39 เลยอันเนี้ยคือแบบแพงจัดเลยไปกดตู้แค่1,500ที่ไปกดคือไปใช้บัตรยูทิปไปกดตู้แค่1,500แต่อันนี้มันมีเงินส่งไง2,000แลกได้4,200ขายไป500ขายไป1,500ขายเกือบเป็นพันสรุปขายไป1,500งงเลยเห็นจังหวะข่าวแบบเพื่อนมันไม่ใช่เหรอผมไม่ได้อยู่ในรัศมีที่มันแบบว่าเพื่อนอยู่ข้างนอกแล้วอะไรเนี่ยให้มันมองแล้วจังหวะที่แบบว่าตัวมองกระเป๋าเนี่ยไอเราก็ต้องมองหน้าอย่างเงี้ยว่ามันทำอะไรเปล่า
ผมก็เหมือนก้มมามองกระเป๋าเนี่ย แล้วประเด็นคือน้องอ่ะสะพายกระเป๋าใช่ป่ะน้องเปิดกระเป๋าด้วยความที่น้องเซฟอยู่แล้วก็จะอยู่อย่างเงี้ยแม่งยังจับเพื่อมาแง้มดูอ่ะ ไอจังหวะนั้นก็ไม่รู้ว่าคนมันมือไวอะมันก็นับไง โอ้ นับ มือเดียว หนึ่งปุ๊บ แปะ ปุ๊บพลิกอย่างงี้ นับหนึ่งสองปุ๊บพลิกกลับเข้านี่ปุ๊บหนึ่งกำไว้นี่กำเข้าไปแหละเหลือ2 ใบจาก3 ใบพี่นี่ใช่ ก็สแกนเมอร์ ใช่ โอ้ยอย่างเยอะอ่ะบอกเลยเดี๋ยวทิ้งหน้าร้านเอาไว้ให้เดี๋ยวให้มันมีเรื่องอะไรให้มันไปทำตามที่ถ่ายเอา Travel Agent เออ จำชื่อได้เลย ถ้ามันไม่ดี Travel ก็ Agent Asian Money เชี่ยมึงแบบว่า อินเดีย เหตุการณ์ มันแปลกใจคือว่าแปลกใจตั้งแต่ว่า มันไม่แลกตรงนั้นแล้ว ต้องไปแลกแล้วห้องก็แบบว่า ทึบๆอ่ะ ห้องทึบอ่ะ เห็นใช่ป่ะที่ถนนเป็นฝ้า กระจกแบบกระจกทึบ มองอยู่ข้างในห้อง คือ คือมันบอก บอกราคาแรกแล้วปุ๊บมันจิบตังค์ให้เลย ไม่แบบว่า เลยนะ ไม่แบบไม่ถามว่าจะเอาไหมอย่างเงี้ยหยิบแรกให้เลยจบแล้วตังค์มันเก็บไว้แล้ว แม่งเขาแทนมันหมดเลย คือแบบว่าผมพูดปุ๊บตังค์มาเก็บใส่กระเป๋าแล้วหยิบตังค์ไว้เลยผมกดเลขปุ๊บคือตังค์เข้ากระเป๋านะ เอาจริงๆอ่ะ2 รอบที่มันถามเรานะบอกว่าอะไรนะผู้หญิงก็ถามว่าเงินอะไรนะ US หรือเปล่าเงินดอลลาร์หรือเปล่าไอ้ผู้ชายก็ถามอีกทีนึงตอนที่ก่อนจะออกมาว่าเงินดอลลาร์หรือเปล่าถ้าเกิดทำแบบนี้มันก็หายไปเลย$100เพราะมันเป็นแบงค์ถูกไหม จะมาอันนั้นสิจะต้องระวังด้วย ระวังทั้งสแกมเมอร์ระวังทั้งโยคี โอ้โยชิที่ตัวดี โยคีเนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้ชี้หน้าด่าก็ไม่ได้โอ้โหคนศรัทธาเยอะจังหวะที่จานขึ้นแท่นนี่ก็หยิบ มีคนมองเต็มเลยนะ มองเต็มเลยแบบว่าลงมาแบบคนมองเต็มเลย โอ้ยก็คนแบบว่าเหมือนเขายืนเนี่ยอันนี้คือตีนเขาเนี่ยแบบว่าคนเอาปุ้มหัวเนี่ยเอามือแตะเอาเหมือนแบบแตะเอาแบบว่าแปะมือแปะหน้าผากเนี่ยแปะตีนเขาแล้วผมแบบเดินผ่านไปเหมือนเอาไอ้พัดของเขาตีหัวปุ๊บหยิบแว่นเลยบอกเขาชอบเขาจะเอาแล้วบอกว่าผมมองไม่เห็นปุ๊บไม่สนใจไม่แคร์แล้วใส่ปุ๊บแปะปุ๊บจากแล้วทำไมเหยียบแท่นเลยเหยียบได้ปุ๊บดึงแว่นออกดีไม่หยิบผิดอันสภาพแว่นเต็มหัวเลยไม่รู้ว่าในคลิปมีเปล่า จะมันเป็นที่อะไรอินดี้ที่ผ่านเลย ปั่นจัด ช็อตตอนนั้นฮานะ แล้วแต่ไม่รู้ เพราะว่าเล่นวันนี้ไปจากเราไปแล้วกู รู้เลยลงมาผู้คนมองเล่นกระชีแว่นแล้วหอยิ้ม สแกมบาบาย สเกมบ้า โอ้โห สแกมบาบายจะ พวกเหลี่ยมกันชิบหายเรียบร้อยเลย แล้วอย่างก็ จะบอกว่าอาจจะจบ เดือนนี้ไปผมอาจจะทริปนี้อาจจะแวะพักสัก2-3 เดือนว่าเข้ามาเริ่มแบบว่า เดินต่อไม่ไหว ตอนนี้แบบว่าลงน้ำหนักไม่ได้ เดินแบบว่าต้องแบกขาออกข้างไม่รู้ว่ามันเป็นที่เส้น ถ้าเป็นที่เส้นมันพลิกก็น่าจะแป๊บเดียวหายมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่เคย แต่เสียงเนี่ยไม่ปกติ เสียงก็ไม่หาหมอ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยวไหนต่อพรุ่งนี้น่าจะไปสารนาฏใช่ครับผมพรุ่งนี้เป็นสารนาฏต่อ ผมไม่กล้าดับเลยไม่กล้าดับของขาเดี๋ยวแม่งคนเยอะไปเลย ไม่กล้าดำจริงตอนนี้แบบว่าคอเป็นแผลเปล่าเป็นแผลกลัวแบบเรียบร้อยติดเชื้อถามว่ามันต้องขึ้นเรือไปลงอีฝั่งน่าจะสะอาดอันนี้ไม่ปล่อยน้ำมันปล่อยแบบนี้ไม่ปล่อย โอ้ผมเห็นที่อาจารย์ดูตรงนี้มันปล่อยคือเขาปล่อยน้ำลงมาแหละ ฟังที่ดูนี่เลย พูดออกไปไว้เอาภาพเดียวนี้
แต่ที่เราไปแล้วเราไม่เห็นเขาเผาก็น่าจะวันเขาทำพิธีมั้ง ตรงนั้นมี มันแบบว่าเป็นเหมือนพิธีมงคลอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะยังแบบว่ายังเผาไม่ได้เงี้ย ก็เลยเก็บไว้ก่อนเนี้ย เพราะปกติไอ้ตรงบริเวณนั้นที่แบบฟืนเยอะๆเขาไอ้ตรงที่เขาไว้ฟืนเยอะไอ้ตรงนั้นมันเป็นจุดที่เขาไว้เผาศพเออ คือยังไม่เห็นมาทำงานดีเห็นศพกันแบบ เออโหปกติเวลานั้นสี่ก็ไม่เยอะขนาดเนี้ยใครๆมาก็คนน้อย จริงๆน้ำมาน้ำถ่ายรูปผมดูรอบที่แล้วอย่างปุ๊บปลาย โอ้โหอันนี้แบบ ทะเลคนอ่ะยอม พรุ่งนี้คือไม่กล้าไปเดินแล้วกลัว ลงไปกัน บาใส่แว่นพวกยืนกลางทางเลยแบบว่าโอ้ย รอ เท่ โป เลย ทุกคน แล้วไอ้แว่นเนี่ยไอ้แว่นเล็กอ่ะ ก็มาเลยเป็นมาสแกนครับแล้วก็แบงค์เกอร์สแกนเรื่องวัวไม่สแกนหมดเรื่องสแกนหมดรถคนหิวน้ำไปแก้วน้ำมันโดนเลย40มันคนแก้ว10 บาท มากกว่านี้ ระวังมันเตยแล้วนะระวังยังกระดาษอะดูก่อน กินได้ปะกินได้มากินโมโมสแต่กำลังงงว่าทำไมแก้วมันเลยดูขุ่นๆจังวะ ที่ทำอะไรก็ เผาเลย ไม่ใช่ล้างใช่ไหมแต่ใครไม่เพี้ยงให้แตกเนี่ยเก็บมาล้างอ่ะ เอ้ยจัดพูดอย่างนี้กันเนาะ โอเค